ลูกหลานเขาก็มาขี่ได้โซคิวlook at that she's so cute a little one look at it okay beautiful I love it that's my boyมาเดี๋ยวว่าได้พอแล้วบ้างลิงก่อนแล้วบ้างอันเป็นของคือลิงก่อนมาเทปเป็นประเด็นที่แรกเลยนะจุดวัดเทมาตามมาเด้อตามมาที่เดียวมันใครโปรเทนส่งมาให้เบิ่งคลิปตัวนี้แล้วพี่น้องแล้วส่งมากันได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งลองส่งมาทางดิสนีย์นี่ไลน์บนเด็กเดียวเด้ออันนี้บนเด็กของเราผ่านใจแบบเดียวเลยขั้นหนาไม่ด้วยขั้นตรงตัวขั้นนี้500ตัวก็มีตัวที่ตลอดที่น้องไอ้เนี่ยใครอยากเศร้าก็เศร้าเอาไปเลยเศร้าผูกขาดเลยคนเฮาเนี่ยมีชีวิตอยู่กับตรงมุกคลิปมุกเองขนาดเพื่อได้เซี่ยวค่ะเพื่อมีค่าขังเดียวเพื่อกันยังมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเอาตามมาสิพาไปเบิ่งลิงก่อนตามมาเด้อ